สวัสดีครับผมโน้ตจากสวิตเซอร์แลนด์ไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์ในโลกของไวน์นะครับยังมีไวน์ดีๆให้เราค้นหาอีกเยอะมากและหนึ่งในนั้นนะครับก็คือไวน์จากภูเขาไฟเอ็ดนานะครับเป็นไวน์ที่ผมจะมาแนะนำให้พวกเรารู้จักกันในวันนี้ไวน์จากภูเขาไฟเอ็ดนานะครับเป็นไวน์ที่มีเอกลักษณ์สุดๆไปเลยนะครับและที่สำคัญก็คือในวงการไวน์นะครับปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมก็ดีนะครับหรือว่าพ่อค้าไวน์ก็ดีนะครับตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงไวน์จากเอ็ดนากันเยอะมากนะครับว่าเป็นไวน์ที่มีรสชาติที่ไม่เหมือนใครนะครับและที่สำคัญก็คือเป็นไวน์ที่มีปริมาณการผลิตน้อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่มีราคาเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มหายากมากขึ้นเรื่อยๆไวน์จากภูเขาไฟเอ็ดนานะครับจะมีความพิเศษยังไงนะครับแล้วก็จะแตกต่างกับไวน์จากเขตอื่นๆยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันในคลิปนี้เลยครับผม เอ็ดนานะครับเป็นภูเขาไฟที่อยู่บนเกาะซิซิลีนะครับซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีนะครับและที่สำคัญก็คือซิซิลีเนี่ยมันเป็นเขตปลูกไวน์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในแง่ของพื้นที่เพาะปลูกนะครับในอิตาลีเลยภูเขาไฟเอ็ดนานะครับตำแหน่งที่ตั้งก็คืออยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของเกาะซิซิลีนะครับแล้วก็ภูเขาไฟเอ็ดนาเนี่ยเขาว่ากันว่ามันเป็นภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟหรือว่ายังปะทุอยู่นะครับที่สูงที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับโดยภูเขาเนี่ยก็คือกินพื้นที่มากถึง 1,600 ตารางกิโลเมตรนะครับและถ้าเราวัดเขาเรียกว่าเส้นรอบฐานของภูเขาไฟเนี่ยก็คือมีความยาวมากถึง 150 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับภูเขาไฟเอ็ดนาเนี่ยมันเป็นภูเขาไฟที่ปะทุมายาวนานต่อเนื่องนะครับเป็นเวลามากกว่า2,600,000 ปีมาแล้วซึ่งตามตำนานนะครับของชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่าใต้ภูเขาไฟเอ็ดนานะครับก็คือเป็นโรงเหล็กหรือว่าเป็นเวิร์กช็อปของเทพเจ้าที่มีชื่อว่าเฮปพีทัสนะครับกับไซคลอปนะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งไฟของกรีกโบราณเนี่ยนะครับก็คือใช้ในการตีเหล็กนะครับแล้วก็ทำอาวุธต่างๆนานานะครับเพื่อใช้ไปสู้รบกับเทพเจ้าองค์อื่น โดยไร่ไวน์นะครับที่อยู่บนภูเขาเอ็ดนาเนี่ยก็คือจะมีอยู่เฉพาะทางตอนเหนือนะครับทางตะวันออกนะครับแล้วก็ทางตอนใต้ของภูเขาไฟเอ็ดนานะครับโดยทางตะวันตกเนี่ยก็คือจะไม่มีไร่ไวน์ปลูกอยู่เลยนะครับแต่ว่าทางตะวันตกเนี่ยมันจะมีเมืองชื่อว่าบรอนเต้นะครับซึ่งเป็นเมืองที่ดังมากเรื่องถั่วพิสตาชิโอนะครับซึ่งในเขตนั้นก็คือเขาว่ากันว่าบรอนเต้เนี่ยก็คือเป็นแคปิตอลของพิสตาชิโอเลยแล้ว คนท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกพิสตาชิโอว่าเป็นกรีนโกลหรือว่าทองคำสีเขียวเลยทีเดียวนะครับแต่เอ๊ะทำไมไร่ไวน์ถึงไม่ถูกปลูกเลยทางตะวันตกของภูเขาไฟเอ็ดนานะครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยกันในคลิปนี้ครับความพิเศษสุดๆเลยนะครับของภูเขาไฟเอ็ดนาเนี่ยก็คือมันมีแต่รัวที่พิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครมากนะครับอย่างแรกเลยก็คือเกาะซิซิลีนะครับมันเป็นเกาะที่อยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีนะครับซึ่งภูมิอากาศโดยทั่วไปของเกาะก็คือจะเป็นภูมิอากาศที่เรียกว่าอบอุ่นแบบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับฤดูกาลจะไม่แตกต่างกันมากกลางวันกลางคืนก็คือจะอุณหภูมิจะไม่แตกต่างกันมากภูเขาไฟเอ็ดนาเนี่ยมันเป็นภูเขาไฟที่สูงมากแล้วก็ไร่ไวน์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่สูงขึ้นไปถึงระดับ800-900 เมตรจนถึงเลย1,000 เมตรไปเลยก็มีนะครับทำให้บนภูเขาไฟเอ็ดนาเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่เย็นกว่าบนเกาะซิซิลีทั่วไปนะครับและที่สำคัญก็คือบนภูเขาโดยเฉพาะระดับความสูงมากๆเนี่ยก็คือจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันเยอะมากระหว่างกลางวันและกลางคืนซึ่งทำให้ตรงนี้มันเป็นอะไรที่เหมาะกับการปลูกไวน์มากๆเลยปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของภูมิอากาศของเกาะซิซิลีก็คือลมนะครับที่มาจากทวีปแอฟริกานะครับซึ่งพัดเข้ามาที่เกาะซิซิลีเนี่ยจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับลมที่ว่าเนี่ยมีชื่อว่าซิร็อกโคนะครับเป็นลมที่ร้อนแล้วก็แห้งนะครับซึ่งทำให้ต้นองุ่นเนี่ยขาดน้ำนะครับแล้วก็
ทุกแห่งที่ลมพัดผ่านเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างแล้งปริมาณน้ำเนี่ยไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของต้นองุ่นแล้วก็การสุกของผลองุ่นนะครับซึ่งทำให้มันเป็นเหตุผลที่ว่าไร่ไวน์ของภูเขาเอ็ดนาเนี่ยมันไปหลบลมซิร็อกโกอยู่ทางด้านตอนเหนือตะวันออกแล้วก็ทางตอนใต้ นอกเหนือไปจากภูมิอากาศนะครับแล้วก็ระดับความสูงที่พิเศษของภูเขาไฟเอ็ดนาแล้วนะครับอีกอย่างนะครับที่พิเศษมากๆบนภูเขาไฟเอ็ดนาก็คือดินนะครับที่ไม่เหมือนใครด้วยความที่ภูเขาไฟเอ็ดนายังเป็นภูเขาไฟที่ปะทุอยู่นะครับแล้วก็คือหลายครั้งปะทุรุนแรงจนกระทั่งลาวาพุ่งออกมาเลยนะครับแล้วลาวาพวกนี้ก็จะไหลลงมานะครับแล้วก็กลายเป็นดินเพราะฉะนั้นดินที่อยู่บนภูเขาไฟแบบนี้ก็คือเป็นดินที่เรียกว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับที่จำเป็นต่อต้นองุ่นเป็นอย่างมากนะครับผมได้เคยคุยกับไวน์เมเกอร์นะครับชื่อสเตฟนะครับเขาเป็นไวน์เมเกอร์ที่ทำไวน์อยู่บนภูเขาไฟเอ็ดนานะครับเขาเล่าให้ฟังว่าอย่างถ้าสมมติที่ปลูกไวน์ที่อื่นๆนะครับของโลกเนี่ยก็คือเวลาต้นองุ่นเติบโตใช่ไหมครับมันก็จะใช้ดูดซึมแร่ธาตุบนหน้าดินไปใช่ไหมครับสักพักก็คือต้องมีการเติมปุ๋ยลงไปเพื่อทำให้หน้าดินเนี่ยมันกลับมามีแร่ธาตุเหมือนเดิมนะครับแต่บนเอ็ดนาเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับด้วยความที่มันมีการประทุของภูเขาไฟตลอดเวลานะครับทำให้หน้าดินเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทำให้แร่ธาตุต่างๆมันถูกเติมเข้ามาโดยธรรมชาติโดยที่ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับจนถึงกระทั่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยคอกในการบำรุงต้นองุ่นเลยด้วยซ้ำนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อต้นองุ่นโดยเฉพาะเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พิเศษมากๆเลยสำหรับดินบนภูเขาไฟเอ็ดนาก็คือมันเป็นดินที่แมลงอย่างฟิโร็อกซิราเนี่ยไม่ชอบแล้วก็ไม่สามารถเติบโตได้นะครับทำให้ต้นองุ่นที่ปลูกอยู่บนภูเขาไฟเอ็ดนาเนี่ยมันเป็นต้นองุ่นที่ไม่โดนฟิโร็อกซิรากินเหมือนกับต้นองุ่นที่ปลูกในบริเวณอื่นในยุโรปนะครับทำให้บนภูเขาไฟเอ็ดนานะครับจะเป็นแหล่งที่ไวน์เมเกอร์ก็ดีนะครับหรือว่าคนทำไวน์หลายคนนะครับสามารถพบเจอต้นองุ่นนะครับที่มีอายุเก่าแก่มากๆบางต้นก็คือถึง150 ปีเลยก็ดีนะครับแล้วก็หลายต้นก็คือเป็นต้นที่ยังเป็นรากดั้งเดิมของทางฝั่งยุโรปนะครับไม่ใช่รากของฝั่งอเมริกาอย่างเขตอื่นๆทั่วไปและด้วยสภาพภูมิอากาศก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องภูมิศาสตร์ภูมิประเทศนะครับแล้วก็เรื่องดินที่เป็นเอกลักษณ์ของเอ็ดนาก็ดีนะครับทำให้ไร่ไวน์เนี่ยที่อยู่บนภูเขาไฟเอ็ดนานะครับเรียกว่ามีแตรัวนะครับที่พิเศษและมีความหลากหลายมากๆเลยโดยเขามีการแบ่งนะครับแตรัวที่พิเศษของเอ็ดนาเนี่ยออกย่อยเป็นมากกว่า130คอนทราดานะครับคอนทราดาเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ของไวน์อิตาลีก็คือมันเป็นชื่อเรียกนะครับซิงเกิลวินยาร์ดนะครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับแล้วก็เป็นชื่อที่ถ้าทางกฎหมายก็คือสามารถเอาเข้ามาใส่ไว้ในฉลากไวน์ได้เลยนะครับเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่าเติบโตนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะภูเขาไฟเอ็ดนาเลยทีเดียวสำหรับไวน์จากภูเขาไฟเอ็ดนานะครับจะถูกจัดลำดับนะครับเป็นระดับที่เรียกว่า DOC ของอิตาลีนะครับเรียกว่า Etna DOC นะครับซึ่งบนเกาะซิซิลีก็คือเป็น DOC แรกของเกาะเลยนะครับแล้วก็ในนี้ก็คือจะแบ่งออกเป็น2 DOC ด้วยกันก็คือ Etna Rosso DOC นะครับสำหรับไวน์แดงแล้วก็ Etna Bianco DOC สำหรับไวน์ขาวนะครับทั้ง DOC นี้ก็คือมีพื้นที่เล็กมากๆเลยนะครับมีพื้นที่รวมกันทั้งหมดเพียง 1,100 เฮกแตร์เท่านั้นเองโดยแบ่งออกเป็นไวน์แดงนะครับ 55% นะครับไวน์ขาวนะครับประมาณ 31% นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นไวน์โรเซ่นะครับที่กำลังเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 9% นะครับและที่เหลือก็คืออีก 3% เนี่ยก็คือจะเป็นสปาร์คลิ่งไวน์สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือไวน์จาก Etna Rosso DOC นะครับซึ่งเป็นไวน์แดงโดยใน Etna Rosso เนี่ยจะมีองุ่นที่พันธุ์หลักที่ใช้มาทำไวน์นะครับก็คือองุ่นที่มีชื่อว่า Nerero Muscalese นะครับซึ่งชื่อเนี่ยมาจากคำว่า Nerero นะครับซึ่งแปลว่าสีดำนะครับกับคำว่า Muscali นะครับซึ่งเป็นชื่อเมืองทางทิศตะวันออกของภูเขาไฟเอ็ดนานะครับและ Nerero Muscalese เนี่ยก็คือเป็นองุ่นที่เรียกว่า
มีต้นกำเนิดอยู่บนภูเขาไฟเอ็ตนานะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองเลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของมันก็คือมันเป็นไวน์ที่เรียกว่ามี acidity ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็คือเป็นไวน์ที่มีแทนนินสูงด้วยเหมือนกันนะครับโดยกูรูไวน์นะครับแล้วก็ซอมเมลีเยหลายคนเนี่ยชอบเปรียบนะครับเอ็ดนาเนี่ยกับไวน์พิโนนัวจากเบอร์กันดีนะครับเพราะมันเป็นไวน์ที่มีความฟุ้งหอมแล้วก็เอเลแกนต์นะครับมีสีที่อ่อนสวยงามนะครับกับองุ่นเนปิโอโลนะครับจากบาโรโรนะครับเพราะในขณะเดียวกันนะครับในขณะที่มันมีความเอเลแกนต์นะครับมันก็มีแทนนินที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับค่อนข้างหนานะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่มี power มีพลังสูงนะครับเป็นไวน์ที่มีความเข้มข้นสูงมากและมีความเอิร์ตี้สูงมากเรียกว่าเป็นองุ่นที่ไม่ว่าจะเป็นคอไวน์จากเบอร์กันดีก็ดีนะครับหรือคอไวน์บาโรโรก็ดีนะครับจะต้องหลงไหลแน่นอนรสชาตินะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเอ็ดนารอสโซนะครับหรือไวน์ที่ทำจากองุ่นเนเรโรมัสคาเลเซ่ก็คือมันจะเป็นไวน์แดงนะครับที่มีกลิ่นหอมมากๆนะครับของผลไม้แดงนะครับไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่นะครับหรือพวกเรดเคอร์เรนต์นะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่มีกลิ่นฟลอรัลนะครับลาเวนเดอร์ไวโอเลตนะครับและที่สำคัญก็คือจะมีความมัสคูลีนไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเอิร์ตี้นะครับกลิ่นสโมกกี้นะครับที่เกิดจากการบ่มไวน์ไปแล้วระดับหนึ่งข้อกำหนดนะครับของไวน์เอ็ดนารอสโซเนี่ยก็คือจะต้องมีเนเรโรมัสคาเลเซ่นะครับอย่างน้อย 80% นะครับแล้วก็จะมีองุ่นพันธุ์พื้นเมืองอีกพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือเนเรโรคาปูชิโอนะครับอยู่ในเบลนด์ได้ไม่เกิน 20% นะครับและอีกข้อที่สำคัญมากๆเลยก็คือจะต้องมียีลนะครับไม่เกิน 56 เฮกโตลิตรต่อเฮกแตร์นะครับซึ่งถือว่าต่ำมากๆสำหรับบนเกาะซิซิลีนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเขาระบุที่ว่ายิวไม่เกิน 84 เฮกโตลิตรต่อเฮกแตร์นะครับความพิเศษของไวน์เอ็ดนารอสโซอีกอันหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นไวน์ที่มาจากไร่ไวน์นะครับที่อยู่ระดับความสูงที่สูงมากๆจากระดับน้ำทะเลนะครับโดยอย่างยกตัวอย่างก็คือไวน์จากสเตฟนะครับไวน์เมกเกอร์ที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับเขาทำไวน์เนี่ยตามระดับความสูงของไร่ไวน์นะครับก็คือตัวเริ่มต้นนี่ก็คือเป็น 760 เมตรนะครับก็คือไร่ไวน์เนี่ยจะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 760 เมตร ถัดมานะครับก็คือเป็น 980 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับและถัดมาอีกนะครับก็คือเป็นระดับที่สูงมากๆเลยก็คือ 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับและก็ล่าสุดนะครับเป็นไวน์ที่สเตปเนี่ยเขากำลังจะคลอดออกมานะครับก็คือมาจากไร่ไวน์นะครับที่อยู่ที่ระดับความสูงถึง 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าทำลายสถิตินะครับเป็นไร่ไวน์ที่สูงที่สุดในยุโรปไปเรียบร้อยแล้วนอกเหนือไปจากไวน์แดงนะครับเอ็ดนาเนี่ยยังมีเอ็ดนาเบียงโค DOC อีกนะครับซึ่งเป็นไวน์ขาวนะครับที่ทำมาจากองุ่นก็คือองุ่นคาริคันเต้เป็นพันธุ์หลักนะครับแล้วก็องุ่นคาริคันเต้นะครับหรือว่าไวน์ที่ทำจากองุ่นคาริคันเต้เนี่ยก็คือเป็นไวน์ที่สำหรับใครที่ชอบจะ blind taste กับเพื่อนนะครับผมขอแนะนำให้ลองหิ้วไปทายได้เลยนะครับเพราะว่าไวน์นะครับจากองุ่นคาริคันเต้เนี่ยมันเป็นไวน์จากเขตร้อนนะครับที่มีคาแรคเตอร์เหมือนไวน์จากเขตหนาวด้วยความที่ไร่ไวน์เนี่ยมันอยู่ที่ระดับความสูงจากนั้นระดับน้ำทะเลมากนะครับทำให้เพื่อนในกวนส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีทางทายเลยว่ามันเป็นไวน์มาจากเกาะซิซิลีไปได้นะครับเพราะว่าไวน์เนี่ยมันเป็นไวน์ที่มีกลิ่นหอมนะครับมีกลิ่นของพวกผลไม้อย่างพวกเลมอนนะครับแอปเปิลนะครับแล้วก็มีแอซิดิตี้ที่สดชื่นมากๆแล้วก็เป็นไวน์ที่มีบอดี้เบานะครับพริ้วแล้วก็กลิ่นหอมแล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับอาหารทะเลมากๆเลยนะครับถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปลองหามาดื่มดูได้ไวน์จากเอ็ดนานะครับเป็นไวน์ที่มีความพิเศษมากๆนะครับและเป็นไวน์ที่เรียกได้เลยว่ามีคาแรคเตอร์นะครับเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่านะครับเราจะหาภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟนะครับก็ว่ายากแล้วนะครับแต่ว่าจะหาคนที่บ้าพอนะครับไปทำไวน์บนภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่เนี่ยยากกว่านะครับโดยไวน์เอ็ดนานะครับก็คือเป็นไวน์ที่เพิ่งเริ่มมาบูมนะครับในประมาณ30 ปีให้หลังที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็คือเป็นไวน์
เขตที่เรียกว่าในโลกของไวน์ก็คือเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในหมู่ professional ในหมู่ซอมลีเยก็ดีนะครับแล้วก็หลังๆก็คือนะครับในคอไวน์นะครับพันธุ์แท้หลายๆท่านนะครับก็คือเริ่มรู้จักกันมากขึ้นทำให้ราคาของไวน์นะครับมันเริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆกับไวน์จากแคว้นจูราในฝรั่งเศสเลยนะครับด้วยความที่ปริมาณการผลิตเนี่ยมันจำกัดมากๆเพราะจะให้เราไปสร้างภูเขาไฟเพิ่มเติมเพื่อปลูกไวน์เอทนาเพิ่มเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครเลยก็ตามนะครับที่มองหาไวน์นะครับที่มีกลิ่นนะครับมีรสชาตินะครับที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครไม่เหมือนกับไวน์ที่เราเคยชิมมาแล้วเนี่ยผมขอแนะนำเลยว่าตอนนี้เนี่ยต้องรีบไปหาไวน์จากเอทนามาดื่มกันได้แล้วนะครับเพราะว่าหลังจากเนี้ยจากเทรนด์ราคาที่มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยรับรองว่าราคามันจะเริ่มแพงขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแปลกเท่านั้นไม่พอนะครับแต่ว่ารสชาตินะครับมันยังอร่อยมากๆอีกด้วยสำหรับใครนะครับที่มองหานะครับไวน์ที่มีเอกลักษณ์นะครับไม่แพ้กับไวน์จากเอทนาเลยนะครับเราก็มีทำคลิปอีก1คลิปนะครับก็คือเป็นไวน์จากจูรานะครับซึ่งเป็นอีก1เขตที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันเลยแล้วก็ไวน์เนี่ยเรียกว่าหายากแล้วก็น่าดื่มมากๆเลยยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ